สวัสดีครับถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นรถตลาดค่ายยุโรปที่ปัจจุบันยังคุ้มค่ากับการซื้อหามาใช้งานเพราะราคาไม่แพงค่าซ่อมไม่แพงและมีเครื่องยนต์ให้เลือกหลากหลายตามสมรรถนะที่เราต้องการอะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพคอยจุดระเบิดสายหัวเทียนก้าวอเนกประสงค์มอเตอร์ปั๊มติ๊กลูกลอยครบชุดผ้าเบรกมอเตอร์พัดลมที่ Top Performanceเงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่งสุดยอดแห่งความคุ้มค่าอย่าง Westlake SIA สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ทุกอย่างครบจบที่ราคา Mercedes-Benz C-Class C230 V6 AMG ขอขอบคุณคุณแจมสมาชิกทางช่องที่รถคันนี้มาให้รีวิวและรถคันนี้ขายนะครับใครสนใจติดต่อได้ตามรายละเอียดที่คอมเมนต์ C-Class เป็นรถในกลุ่ม Compact Exclusive Car หรือว่า D Segment ของทางค่าย Mercedes-Benz สัญชาติเยอรมันที่ขึ้นชื่อในเรื่องการตอบสนองในการขับขี่สมรรถนะที่ดีมิติตัวรถที่ไม่ใหญ่จนเกินไปมีความคล่องตัวในเมืองและยังมีความหรูหราเปิดตัวครั้งแรกในปี 1993 จนถึงณปัจจุบันมีทั้งหมด 5 เจนที่ 1 W202 ในปี 1993 เจนที่ 2 W203 ในปี 2000 เจนที่ 3 W204 ในปี 2007 เจนที่ 4 W205 ในปี 2014 และเจนที่ 5 W206 ในปี 2021 สำหรับในโฉม W203 นอกจากบอดี้สไตล์ที่หลากหลายแล้วเครื่องยนต์ก็หลากหลายด้วยครับยกตัวอย่างเช่นเครื่องยนต์ดีเซลหรืออีกตัวหนึ่งที่คนพูดถึงกันบ่อยๆก็คือเครื่องยนต์ Flex Fuel ครับรถที่เอามารีวิวในวันนี้ Mercedes-Benz C-Class C230 V6 AMG เจนที่ 2 รหัส W203 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2000 จนถึงปี 2007 และคันนี้จดทะเบียนในปี 2006 ครับฉายาในบ้านเราจะเรียกว่า Benz Star Tour แต่ฉายาเฉพาะรุ่นของ C230 เราจะเรียกว่า E25 ตามรหัสของเครื่องยนต์ครับมาดูเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้าวางตรงขับ2ขับหลังขับวาล์วดิโซ่ขนาด 2.5 ลิตรรหัส M272 แบบ V6 มุม 90 องศาดับเบิลโอเวอร์เฮดแคมชาร์ป24 วาล์ววาล์ว VVT 173 แรงม้าแรงบิด 240 นิวตันเมตรเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 6 สปีดเพลทและเลเบลที่รถเดิมคุณจะต้องมีในห้องเครื่อง 5 จุดครับ 1 2 3 4 และ 5 ครับบนฝากระโปรง 1 จุดครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน0 ถึง 100 9.2 วินาทีท็อปสปีด 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวงเลี้ยว 5.4 เมตรครับช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อด้านหน้าเป็นแม็กฟอร์สันสตัดด้านหลังเป็นมัลติลิงค์ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง 4 ล้อพ่วงด้วย ABS TCS EBD BA และ EBA ยางเดิมติดรถเนื่องจากว่าคันนี้เป็นชุดแต่ง AMG ทั้งคันด้านหน้ากับด้านหลังมีขนาดไม่เท่ากันครับด้านหน้า 225 45 17 ด้านหลัง 245 40 17 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานด้านหน้าใส่ได้ตั้งแต่ 195 จนถึง 245 ด้านหลัง 195 จนถึง 255 จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่ากาวเคลียร์แลนซ์อยู่ที่ 150 จนถึง 160 มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 1.45 ตัน
มิติตัวรถมีขนาดกว้าง 1.73 ยาว 4.53 สูง 1.42 เมตร ฐานล้อมีความยาว 2.71 เมตร หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัม โครงสร้างเป็นแบบยูนิบอดี้หรือว่าโมโนคอกบอดี้สไตล์ซีดานแพลตฟอร์ม W203 แพลตฟอร์มครับบอดี้สไตล์จะมีอยู่ทั้งหมด 4 แบบครับ 2 ประตูในแบบคูเป้ 3 ประตูในแบบแฮชแบ็ก 4 ประตูในแบบซีดานและ 5 ประตูในแบบสเตชันวากอนถังน้ำมันมีขนาด 62 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 95 ครับ มาดูภายในกัน กุญแจจะเป็นทรงน้ำเต้าตอนป้ายแดงมีมาให้ 2 ดอกครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นแบบ 2 เลนซ้อนกันเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองให้กว้างขึ้นครับ กระจกทุกบานจะมีโลโก้ Mercedes-Benz ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับวัสดุซอฟท์ทัชหนังด้านล่างหุ้มด้วยผ้าครับ เบาะที่นั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางเมมโมรี่เบาะได้ 3 ตำแหน่งครับสวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บานเป็นอัตโนมัติทั้งหมดล็อกกระจกสวิตช์เปิดฝาท้ายช่องใส่เอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับเลเบลที่เสา B มี 2 จุดครับ 1 และ 2 ครับเบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้ 10 ทิศทางเดินหน้าถอยหลังยกเบาะด้านหน้ายกเบาะด้านหลังปรับพนักพิงปรับหัวหมอนสูงต่ำแต่ไม่มีหนุนหลังมาให้ครับมีที่พักเท้ามาให้แต่เป็นพรมครับเบรกมือเป็นแบบแป้นเหยียบครับล็อกปลดล็อกที่เปิดฝากระโปรงหน้าและช่องเสียบ OBD2 ครับฉีดน้ำไฟหน้าปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาพับกระจกสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับช่องแอร์พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน3 ก้านหุ้มด้วยหนังทรงสปอร์ตวงกำลังดีขนาดจับกระชับมือแตรอยู่ตรงบริเวณนี้ปรับด้วยไฟฟ้าได้ 4 ทิศทางเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงครับทางด้านซ้ายมือจะแสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถทำงานร่วมกับหน้าจอเรือนไมค์ทางด้านขวามือจะเกี่ยวกับระบบมัลติมีเดียทำงานร่วมกับวิทยุครับซ้ายมือด้านบนจะเป็นระบบครูซคอนโทรลครับถัดมาก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่ปัดน้ำฝนอยู่ในชุดเดียวกันครับเรือนไมค์เป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 5 หน้าจอหลักจากซ้ายไปขวาอุณหภูมิน้ำไมค์ความเร็วได้ถึง260ตรงกลางแสดงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวรถตำแหน่งเกียร์ถัดมาจะเป็นวัดรอบและน้ำมันครับแดชบอร์ดและคอนโซลกลางเรียบหรูดูดีตามสไตล์ Mercedes-Benz ออปชั่นแน่นครับช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่องวัสดุเป็นซอฟท์ทัชทั้งหมดนะครับยกเว้นบริเวณตรงกลางนี้ที่เป็นพลาสติกสีมิลเลนเนียมถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด 8 จุดครับคู่หน้า 2 ที่บานประตู 4 และที่เสา 4 อีก 2 ครับด้านบนจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังครับช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่องอาการประจำรุ่นก็คือหลุดครับเปิดปิดระบบ Parking Sensor เปิดปิดม่านไฟฟ้าด้านหลังเปิดปิดระบบการทรงตัวสวิตช์ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางตำแหน่งมองเห็นได้ชัดเจนเปิดปิดประตูพับหัวหมอนแถว 2วิธีการใช้งานเป็นแบบ One Touch ครับวิทยุเดิมจากโรงงานมีขนาดทูดินนะครับจะมีหน้าจอดิจิตอลอยู่ตรงกลางด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็นปุ่มกดครับปัจจุบันคันนี้เปลี่ยนมาใช้หน้าจอเป็นแบบ Android ครับระบบแอร์เป็นแบบอัตโนมัติควบคุมอุณหภูมิแยกโซนซ้ายขวาและแสดงผลแบบดิจิตอลฟังก์ชันการใช้งานโหมดการใช้งานทางด้านซ้ายมือระบบแอร์อัตโนมัติปิดการทำงานไล่ฟ้าด้านหน้าอากาศภายในภายนอกปรับอุณหภูมิทางด้านซ้ายมือปรับแรงลมได้ 7 ระดับปรับอุณหภูมิทางด้านขวามือปรับอุณหภูมิรวมไล่ฟ้าด้านหลังเปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์โหมดการใช้งานทางด้านขวามือและโหมดการใช้งานรวมและ
กรองอากาศ ที่จุดบุหรี่และที่เขี่ยบุหรี่ครับเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ6สปีดการใช้งานนะครับดึงลงมาที่ดีและถ้าเราต้องการใช้โหมดแมนนวลผลักไปทางด้านซ้ายจะเป็นลบผลักมาทางด้านขวาจะเป็นบวกมีโหมดการขับขี่ให้2โหมดครับ C กับ S ช่องเก็บเหรียญทางด่วนและที่วางแก้วครับพื้นด้านล่างเป็นยางรองกันลื่นอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือม่านตัวนี้หักหรือว่าขาดครับขนาดแก้วที่ใส่ได้ใหญ่สุด22ออนซ์ครับที่พักแขนคอนโซลกลางขนาดความกว้างและความยาวกำลังดีวัสดุนะครับด้านในบุด้วยฟองน้ำด้านนอกเป็นหนังความรู้สึกในการเท้าดีระยะกับคันเกียร์ดีมากครับเวลาใช้งานจริงสะดวกมากข้างใต้จะเป็นเกะเก็บของด้านบนลึกประมาณ2นิ้วฟุตครับหุ้มด้วยสักหลาดป้องกันไฟฟ้าสถิตที่ฝาจะเป็นช่องเสียบการ์ดอีกชั้นหนึ่งจะเป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ลึกประมาณ1ฝ่ามือพื้นด้านล่างเป็นพรมครับที่พักแขนทางด้านขวามือวัสดุหนังด้านในบุด้วยฟองน้ำความรู้สึกในการเท้าดีขนาดกำลังดีระยะกับพวงมาลัยดีครับเกะเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ลุงชอบครับด้านในมีมาให้2ชั้นครับด้านบนลึกประมาณ1ฝ่ามือด้านล่างลึกประมาณฝ่ามือครึ่งทั้ง2ชั้นเนี่ยบุด้วยสักหลาดป้องกันไฟฟ้าสถิตครับมีไฟ2เกะและที่เก็บปากกามาให้ด้วยครับสำหรับค่าภาษีรายปี 2,500 บาทมีทอนครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติไฟ2ห้องโดยสารและไฟ2แผนที่แยกฟังก์ชันการใช้งานกันอย่างชัดเจนครับไฟ2ห้องโดยสารไฟ2แผนที่สวิตช์ไฟห้องโดยสารแถว2ครับม่านบังแดดวัสดุดีมากครับเป็นพลาสติกแข็งมีกระจก2หน้ามาให้ทั้ง2ด้านเวลาเปิดฝาไฟจะติดแต่ฝาหักง่ายครับขนาดเหมาะสมกับตัวรถมือจับหลังคามีมาให้4อันครับวัสดุบุหลังคาดีมากเบาะที่นั่งคนขับดีมากครับนั่งทางไกลยาวๆสบายเชื่อขนมกินได้วัสดุเป็นหนังแท้ทั้งตัวบริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราตรงนี้เป็นหนังรูเพื่อการระบายอากาศที่ดีบริเวณด้านข้างเป็นหนังทึบตัวเบาะใหญ่กว้างยาวแบที่พนักพิงนะครับตัวปีกเบาะใหญ่คนตัวใหญ่อาจจะมีนั่งอึดอัดบ้างหัวหมอนปรับสูงต่ำแบบไฟฟ้านะครับและสามารถปรับมารับกับศีรษะได้ด้วยเบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้าได้10ทิศทางเมมโมรี่ได้3ตำแหน่งเหมือนกับเบาะคนขับทุกประการครับระดับสายตาลุงอยู่ประมาณกึ่งกลางกระจกพอดีครับเล็กรูมจุดที่แคบที่สุด3นิ้วพื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดีมากสามารถเหยียดขาได้สุดทั้ง2เท้าเวลาเหยียดขาสุดตำแหน่งห่างจากคอนโซล1กำปั้นครับเยอะมากเฮดรูมมีอยู่2กำปั้นกับอีก3นิ้วครับกระจกประตูลงได้สุดทั้ง4บานประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังครับแต่ติดที่เสา C นะแผงประตูแถว2วัสดุซอฟท์ทัชยกเว้นบริเวณนี้ที่เป็นหนังครับด้านหลังเบาะคู่หน้ามีช่องใส่กระสานหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้2ช่องครับด้านหลังคอนโซลกลางมีช่องแอร์แถว2มาให้2ช่องด้านล่างเป็นที่เขี่ยบุหรี่ครับไฟของโดยสารแถว2สวิตช์ควบคุมจะอยู่ที่ด้านหน้ารถนะครับด้านหลังจะควบคุมได้แค่ไฟอ่านหนังสือเท่านั้นและบริเวณตรงนี้จะเป็นสัญญาณถอยนะครับเบาะที่นั่งแถว2ถือว่าเป็นข้อด้อยที่สุดของรถรุ่นนี้ครับค่อนข้างเล็กแคบและสั้นตัวเบาะค่อนข้างสั้นนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้เน้นด้านหน้ามากกว่าเวลานั่งจริงจะเห็นได้ว่ามันรองไม่ถึงต้นขาส่วนพนักพิงอยู่ในองศาที่ดีครับหัวหมอนทำได้ดีครับปรับความสูงได้2ระดับปรับเอนมารับกับศีรษะด้านหน้าได้เฮดรูมมีอยู่1กำปั้นครับ
คนที่สูงเกิน185เซนนั่งอาจจะมีกระแทกศีรษะได้เล็กรูมจุดที่แคบที่สุดมีอยู่2นิ้วพื้นที่วางเท้าขึ้นอยู่กับคนนั่งด้านหน้าครับว่าสูงต่ำมากน้อยขนาดไหนเพราะมันจะมากขึ้นหรือว่าน้อยลงขึ้นอยู่กับการปรับของด้านหน้าครับที่พักแขนความกว้างกำลังดีความยาวถือว่าใช้ได้ครับถ้าเปรียบเทียบกับไซส์รถแต่ความรู้สึกในการเท้าเนี่ยมันออกแข็งๆนิดนึงเพราะมันบางครับด้านหน้าจะมีที่วางแก้วหรือคัพโฮลเดอร์มาให้2ช่องเป็นแบบปรับขนาดอัตโนมัติด้วยยางครับพื้นด้านล่างเป็นพลาสติกแต่ขนาดทั้ง2ด้านนี้ไม่เท่ากันเฉพาะอันนี้ใหญ่สุดนะครับใส่ได้ขนาด22ออนซ์แต่อันนี้ใหญ่สุด32ออนซ์ครับตำแหน่งเบาะคนที่5มีหัวหมอนมาให้แต่ปรับองศาไม่ได้พนักพิงแข็งเพราะว่าเป็นที่พักแขนเบาะพอนั่งได้ครับแต่ไม่มีที่พักเท้าเป็นของตัวเองนะครับเนื่องจากว่าเป็นรถขับหลังติดอุโมงค์เพลาขับต้องแชร์พื้นที่วางเท้าถึงจะนั่งได้ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่พอนั่งเบียดกันได้ครับแต่เด็กนั่งได้ดีกว่าเข็มขัดนิรภัยมีมาให้3จุดเก็บไม่ดีนั่งมีทิ่มดักนะครับและเข็มขัดนิรภัยตำแหน่งที่5เป็นแบบล็อก3จุดครับห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้3วิธีครับ1สวิตช์ภายในห้องโดยสาร2สวิตช์ที่ฝาท้ายและ3ที่กุญแจรีโมทกดค้างประมาณ4วินาทีครับเปิดอัตโนมัติแต่ปิดอัตโนมือนะพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระ455ลิตรเพียงพอกับการใช้งานแน่นอนครับวางกระเป๋าในแนวตั้งไม่ได้ไฟห้องเก็บสัมภาระอยู่ตรงกลางครับป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินอยู่ที่ฝากระโปรงครับบริเวณด้านข้างซ้ายขวาเป็นหลุมเก็บของครับลึกประมาณ1ฝ่ามือครึ่งชุดเครื่องมือแม่แรงและยางอะไหล่อยู่รวมกันครับพื้นที่ขนาดนี้นะครับด้านหลังลุงเป็นกระเป๋ายังเข้ามานอนได้สบายครับข้อดี 1. เครื่องยนต์ทนทานสมรรถนะการขับขี่ดีการตอบสนองดีเพียงพอกับการใช้งาน 2. อะไหล่หาง่ายราคาไม่แพงใช้ร่วมกับรถหลายรุ่น 3. อัตราสิ้นเปลืองมีความประหยัดทำได้ดีกว่ารถขนาดเครื่องยนต์ที่ซีซีเท่ากัน 4. เป็นรถในแบบตัวเล็กเครื่องใหญ่คล่องตัวในเมืองขับสนุก 5. ค่าบำรุงรักษาโดยรวมถือว่าต่ำเป็นรถ6สูบก็จริงแต่ค่าดูแลรักษาใกล้เคียงกับ4สูบครับข้อเสีย 1. วัสดุภายในกรอบแตกง่ายเช่นโครงเบาะช่องแอร์ 2. ความนิยมโฉมตาถั่วในบ้านเรายังน้อยอยู่ซึ่งแตกต่างจากต่างประเทศหน้าตาดูเหมือนรถทั่วไปต้องคนรู้และเข้าใจครับ 3. จำนวนรถมีน้อยมือ2สภาพดีหาได้ยาก 4. ล้อชุดนี้ดุมล้อหน้าหลังไม่เท่ากันเช็คให้ดีหาคัพลิงให้ตรงครับ 5. ราคามือ2ในงบนี้มีตัวเลือกเยอะเพิ่มอีกนิดหน่อยไปคูเป้ก็ได้หลอกกว่าครับอาการประจำรุ่น 1. เพาบาลานซ์เสื่อมสภาพอาการที่เจอก็คือเครื่องจะมีเสียงดังครับ 2. ระบบเกียร์อาการที่พบกระตุกเข้าเกียร์ไม่ได้แนะนำให้ลองเช็คสปีดเซนเซอร์อย่างแรกครับ 3. ชุดเฟืองโซ่ไทม์เมอร์สึกอาการที่พบก็คือเครื่องสั่นมีเสียงดัง 4. ชุดกล่องควบคุมระบบไฟฟ้าเสื่อมสภาพตามอายุรถที่มากขึ้น 5. ระบบความร้อนหม้อน้ำวาล์วน้ำปั๊มน้ำและท่อน้ำต้องเช็คดูบ่อยๆครับ 6. ไฟโชว์ระบบ ABS BAS และ ESP แนะนำให้เช็คเซ็นเซอร์ก่อนถ้าไม่หายค่อยเช็คที่กล่องครับ 7. ระบบปรับอากาศถ้าแอร์มีปัญหาอย่างแรกที่ควรเช็คดูก็คือระบบความร้อนครับว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไหมจากนั้นเช็คพัดลมหน้าเครื่องเช็คน้ำยาแอร์ตรวจดูการรั่วซึมครับ 8. เฟืองพับกระจกมองข้างซ้ายขวาแตกบางครั้งนะครับมันเกิดจากการเดินชนหรือโดนมอเตอร์ไซค์ชนทำให้แตกแนะนำให้เปลี่ยนเป็นเฟืองทองเหลืองครับสำหรับชุดควบคุมกระจกมองข้างถ้าเกิดเสียไม่ค่อยแนะนำให้ซ่อมซื้อมือ2จบง่ายกว่าครับ
อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-9 กิโลลิตรนอกเมือง 11-14 กิโลลิตรโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-11 กิโลลิตรยิ่งวิ่งทางไกลยาวๆยิ่งประหยัดครับคู่เปรียบ 1. BMW Series 3 E46 2. Audi A6 ครับราคามือหนึ่งในยุคนั้นเท่าที่จำได้คร่าวๆอยู่ที่3ล้านจนถึง3ล้าน3แสนบาทราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่3แสนจนถึง4แสนบาทถ้าราคาแพงมากกว่านี้ต้องรถสวยจริงๆไม่อย่างนั้นคนจะหันไปเล่นตัวโฉมคูเป้เพราะในระยะยาวราคาตกน้อยกว่าครับกับ Mercedes-Benz C230 อยู่กับลุงมาประมาณ1เดือนครับทดลองขับทดลองใช้งานแล้วบอกเลยว่าเหมาะกับการใช้งานในเมืองมากออกต่างจังหวัดก็ดีเท่าที่เช็คราคาอะไหล่นะครับไม่แพงโดยเฉพาะราคาบอดี้พาร์ทเพราะในบ้านเราเนี่ยตาถั่วคนยังไม่ค่อยนิยมครับทั้งที่มันมีบอดี้สไตล์ที่หลากหลายของเล่นของแต่งเยอะและสมรรถนะดีขับสนุกลองตัดสินใจกันดูครับกับรถสะสมและใช้งานในชีวิตประจำวันได้ราคาไม่เกิน 400,000 บาทลุงแนะนำคันนี้ครับตอบโจทย์กับการใช้งานอย่างแน่นอนถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกันสวัสดีครับลุงว่ารุ่นนี้น่าใช้งานมากๆเพราะขนาดของตัวเครื่องไม่ใหญ่จนเกินไปครับการดูแลรักษาไม่เหนื่อยอย่างคอมเพรสเซอร์การใช้งานโดยทั่วไปนะครับอัตราเร่งตีนต้นถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับลุงกับรถยุค 2000 ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นสะสมครับเพราะมันคือ E25 ในบ้านเราจำนวนรถไม่ได้มีเยอะมากนะครับหลายคนอาจจะสนใจที่ C32 แต่สำหรับลุงเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานเป็นหลักลุงเน้นคันนี้ครับ